สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงระบบอุปกรณ์กันซึ่งเจ้าระบบนี้จะเป็นระบบที่สำคัญมากระบบหนึ่งเพราะของสวมใส่ในเกมนี้ค่อนข้างส่งผลเยอะมากต่อความเก่งของตัวละครใน AD ของเรามาเริ่มกันที่การทำความรู้จักอุปกรณ์กันแบบคร่าวๆกันโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะใส่ของได้ทั้งหมด5ชิ้นครับจะแบ่งเป็นส่วนๆก็คืออาวุธเสื้อหมวกเครื่องประดับแล้วก็ถุงมือซึ่งของสวมใส่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่4ระดับก็คือระดับ normal rare super rare แล้วก็ ultra rare ครับแต่ในแต่ละระดับเนี่ยจะแบ่งย่อยลงไปอีกนะครับเป็น4เทียร์ซึ่งเทียร์ของอุปกรณ์ตรงนี้จะสุ่มมาในขั้นตอนการคราฟอุปกรณ์ครับจะเป็นตัวบอกคุณภาพของอุปกรณ์อีกทีว่าดีแค่ไหนเราก็จะเห็นว่าสเตตัสของอุปกรณ์เนี่ยแต่ละชิ้นมันบวกไม่เท่ากันนะก็เพราะว่าเทียร์ของแต่ละชิ้นเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองครับและนอกจากอุปกรณ์ที่เราสร้างเองได้แล้วยังมีอุปกรณ์ที่เราจะสามารถหาได้จากตู้กาชาเพียงเท่านั้นก็คือพวกอุปกรณ์ประจำตัวละครครับแต่อุปกรณ์ประจำตัวในเกมนี้เนี่ยพวกค่าพลังต่างๆจะเท่ากับของที่เราคราฟใช้เองเลยจะมีจุดที่พิเศษกว่าหน่อยนึงก็คือตรงที่อุปกรณ์ประจำตัวนั้นจะมีออปชันหลักพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีก1แถวครับเรามาต่อกันที่วิธีการสร้างของกันโดยการสร้างของนั้นที่จริงทำได้ง่ายมากครับเริ่มแรกก็คือเราต้องมีตัวละครที่มีสกิลสร้างของใน AD ของเราก่อนจะเป็นเฟรดหรือเลล่าก็ได้ใช้สร้างของได้เหมือนกันซึ่งเราสามารถหาทั้งคู่ได้จากตู้กาชาหรือเราจะไปจ้างโดยตรงจากในบาร์เลยก็ได้ครับโดยเฟรดเนี่ยเราสามารถจ้างได้เมื่อผ่านเนื้อเรื่องตลับแรกส่วนเลล่าจะจ้างได้หลังจากที่เราผ่านเนื้อเรื่องในตลับที่6ครับเมื่อเรามีตัวละครที่มีสกิลสร้างของแล้วก็ให้เรากดปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับแล้วก็เลือกสกิลตัวที่เราจะใช้ได้เลยโดยในช่วงแรกเนี่ยเราจะยังสร้างของได้แค่ระดับ normal เท่านั้นนะแต่อย่างเฟรดผมตอนนี้สามารถสร้างของได้ถึงระดับ SR ถ้าผมอยากจะสร้างของ UR ผมก็ต้องใช้เฟสเนี่ยเก็บค่าประสบการณ์จากการสร้างของไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับแล้วก็อัพสกิลสร้างของให้เลเวลสูงขึ้นถ้าเราต้องการเก็บค่าประสบการณ์คราฟของตรงนี้ให้ได้ไวๆผมแนะนำให้เราสร้างแค่ของระดับ normal ก็พอครับเพราะว่าวัตถุดิบใช้ในการสร้างของ normal เนี่ยมันใช้น้อยวิธีนี้เราสามารถเก็บค่าประสบการณ์คราฟของได้ไวกว่าการสร้างของระดับสูงค่อนข้างมากเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูนะครับสมมุติผมอยากคราฟเจ้าชิ้นนี้ก็กดไปเลือกจำนวนแล้วก็กดสร้างก็จะเห็นว่าเกมเนี่ยมันสุ่มเทียร์ติดมาให้ด้วยนะครับว่าเราได้ของเทียร์อะไรกี่ชิ้นบ้างส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีหลอดค่าประสบการณ์ขึ้นมาถ้าหลอดนี้เราเต็มเมื่อไหร่ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าตัวละครครับเราสามารถกดอัพสกิลสร้างของให้ขั้นสูงขึ้นได้จากตรงนี้ส่วนพวกวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างของพวกนี้เราก็สามารถหาได้จากหลายที่ภายในเกมที่ทำได้ง่ายสุดเลยก็คือจะเป็นเควสเกียร์พาร์ทครับหรือจะใช้ข้าวไปฟาร์มในฮันติงกราวก็ได้และถ้าใครขยันหน่อยเนี่ยก็สามารถใช้ ability ค้นหาของพระเอกวิ่งเก็บแสงสีเขียวตามแมปต่างๆก็ได้เหมือนกันครับแต่วัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นแค่วัตถุดิบระดับต่ำนะถ้าเราเริ่มสร้างของระดับที่สูงขึ้นอย่างหมวก R ชิ้นนี้นะครับก็จะเห็นว่าวัตถุดิบที่มันใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปใช้ของที่เกรดสูงขึ้นแล้วตรงนี้เนี่ยให้เราใช้ ability ของเชล่าเข้ามาช่วยครับซึ่งเราจะได้ตัวละครนี้ฟรีเมื่อเล่นจบเนื้อเรื่องบทที่2จบโดยเชล่าเนี่ยจะมีสกิลที่สามารถแปลงวัตถุดิบระดับต่ำให้กลายเป็นวัตถุดิบที่เกรดสูงขึ้นได้เราสามารถกดแปลงวัตถุดิบได้จากตรงหน้าคราฟของเลยก็ได้นะครับถ้าเรามีวัตถุดิบเพียงพอและนอกจากการคราฟของมาใช้แล้วเรายังสามารถอัปเกรดเสริมความแกร่งให้กับอุปกรณ์ต่างๆให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ด้วยครับอย่างแรกที่เราทำได้ก็คือการตีบวกอุปกรณ์ครับก็จะทำให้ค่าพลังออฟหลักของอุปกรณ์นั้นๆสูงขึ้นได้โดยปัจจุบันเนี่ยการตีบวกจะจำกัดอยู่ที่บวก9นะครับและในทุกๆบวก3เราจะได้ออฟลองที่จะเข้ามาช่วยเสริมความสามารถเพิ่มเติมให้อุปกรณ์แบบสุ่มด้วยครับอย่างที่2ที่เราทำได้ก็คือตัวเกมเนี่ยจะมีระบบรีออปชันให้ครับในกรณีที่เราไม่ชอบออฟที่เกมสุ่มมาให้เราก็สามารถกดรีออฟเพื่อสุ่มใหม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปลองกดรีออปชันให้ดูนะครับโดยตัวอย่างเนี่ยผมอยากให้ดาบเล่มนี้เนี่ยมันมีออฟคีย์ดาเมจอย่างเดียวผมก็กดรีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราได้คีย์ดาเมจมา1แถวแบบนี้ผมก็จะไปกดล็อกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมากดรีต่อแต่ก็จะเห็นได้ว่าหินที่ใช้ในการรีออฟเนี่ยมันจะใช้เพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนออปชันที่เราล็อกไว้ยิ่งถ้าเรากดล็อกไว้หลายแถวจำนวนหินที่ใช้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับเราก็รีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจได้เลยอย่างสุดท้ายก็คือการรีไฟล์อุปกรณ์ครับหรือเราจะเรียกว่าการขัดเกรดก็ได้โดยในตอนที่เราตีบวกทุกๆบวก3เนี่ยนอกจากเราจะได้ออปชันลองแบบสุ่มมาแล้วเนี่ยมันจะสุ่มเกรดให้ได้เป็นตัวอักษรติดมาด้วยนะครับโดยเกรดตรงนี้จะมีทั้งหมด4เกรดก็คือ C B A แล้วก็ S นะครับซึ่งแน่นอนว่า S เนี่ยคือเกรดสูงที่สุด
โดยเกรดตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกับค่าโบนัสอุปกรณ์สีเขียวนะครับตรงนี้ซึ่งเราจะสามารถขัดเกรดให้อุปกรณ์มันดีขึ้นได้ครับแต่เราจะต้องใช้ผงรีไฟน์ในการขัดนะซึ่งทั้งผงรีไฟน์และหินรีออฟเนี่ยเราสามารถได้จากการย่อยอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้ทิ้งครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการหาผงรีไฟน์และหินรีออฟรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการรีไฟน์เมนต์ไว้แล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปดูนะครับสุดท้ายผมมีสเต็ปคร่าวๆนะครับในการสร้างของมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่สเต็ปที่1ก็คือให้เราสร้างของระดับ normal ใช้ไปก่อนครับเราจะตีบวกหรือไม่ตีบวกก็ได้นะของ normal ตรงนี้ใช้เป็นแค่ทางผ่านเพื่อเก็บค่าประสบการณ์สกิลคราฟของเพื่อที่เราจะสร้างของในระดับที่สูงขึ้นได้ครับสเต็ปที่2เมื่อเราทำของระดับแรได้เนี่ยให้เราเปลี่ยนมาใช้ของระดับแรเทียร์4ครับซึ่งของระดับแรเทียร์4นี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ยาวๆเลยใช้ไปจนถึงได้เกือบท้ายเกมเลยครับสเต็ปที่3ให้เรากลับไปสร้างของระดับ normal เพื่อเร่งเลเวลสกิลคราฟรอจนทำของ UR ได้เลยครับของ FR เนี่ยเราอาจจะเว้นไปก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาสร้างทีหลังเพื่อเก็บคอลเลกชันอะไรก็แล้วแต่โดยของ UR ชิ้นแรกๆที่เราควรทำเนี่ยก็คือเล็บคีดัมเมจอันนี้ครับเพราะของ UR ชิ้นนี้เนี่ยจะส่งผลกับดัมเมจค่อนข้างเยอะและสามารถใช้ได้ดีกับตัวดัมเมจส่วนใหญ่ในเกมนี้ครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวกับระบบอุปกรณ์ภายในเกม Baldur's 2 เบื้องต้นครับสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็ถามทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ